ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับท่ามกลางเศรษฐกิจที่กำลังผกผันอย่างมากในทั่วโลกซึ่งมีการแย่งชิงกันของมหาอำนาจหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยหรือเปล่าจากบทความของอาจารย์เดชาผมจะนำมาเล่าให้ฟังครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นบทความของอาจารย์เดชาประเทศไทยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาจีนเหมือนมาเลเซียกับสิงคโปร์พรรคการเมืองไหนที่มีวิสัยทัศน์การต่างประเทศที่บอกว่าอันดับแรกไทยจะต้องไปทำการค้ากับจีนและอินเดียวิสัยทัศน์ของพรรคการเมืองแบบนี้โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่เลือกอย่างแน่นอนย้ำว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับในสถานการณ์เดียวกันมันก็ไปสอดคล้องกับช่องข่าวที่อวยจีนจนออกนอกหน้าและก็มีความพยายามที่จะให้ประเทศไทยนั้นเอ็นเอียงไปที่จีนและให้ประเทศไทยโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกาและยุโรปคนพวกนี้มีความภาคภูมิใจในความเป็นจีนที่ต้องการจะเห็นประเทศไทยกับจีนรวมเป็นปึกแผ่นเดียวกันโดยที่พยายามโยงเรื่องราวของผู้นำสิงคโปร์และมาเลเซียได้ไปเยือนจีนและพยายามกุข่าวหลอกประชาชนว่าสิงคโปร์และมาเลเซียผนึกกำลังกันเพื่อเป้าหมายการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของอาเซียนแข่งกับประเทศไทยแต่คนพวกนี้กลับไม่ยอมเสนอข่าวว่าประเทศไทยคือประเทศแรกของโลกที่สามารถคิดค้นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตมาจากเกลือได้และก็มีคุณภาพมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมของประเทศจีนหลายเท่าที่จีนนั้นอุตสาห์ทุ่มเงินมหาศาลในการแสวงหาแร่ลิเธียมไปทั่วโลกเพื่อหวังจะครองโลกในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในโลกอนาคตและแน่นอนว่ามันย่อมสะท้อนไปถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำพรรคการเมืองหลายพรรคที่มีเป้าหมายที่จะพึ่งแต่ประเทศจีนแต่ผมก็ไม่โทษรัฐบาลในปัจจุบันเพราะทุกคนนั้นก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าชุดรัฐบาลของเราก็มีความคิดเท่านั้นเองเราจึงได้เรือดำน้ำจีนที่ไม่มีเครื่องยนต์และกลุ่มจีนสีเทากับขบวนการค้ายาเสพติดที่ระบาดหนักไปทั่วประเทศการพูดและการประโคมข่าวเทคโนโลยีอวกาศของจีนนั้นสุดแสนจะทันสมัยกว่าประเทศใดในโลกตะวันตกมากแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดว่าจีนนั้นไม่มีปัญญาที่จะผลิตแม้แต่เครื่องบินโบอิงเพื่อใช้ในประเทศได้ทั้งที่เป็นเทคโนโลยีที่ต่ำกว่าการส่งยานอวกาศออกไปสำรวจอวกาศเสียอีกและก็ต้องสั่งนำเข้าจากกลุ่มประเทศยุโรปมากถึงกว่า 2,000 ลำในปัจจุบันและก็จะสั่งซื้อเพิ่มอีก300 ลำเลยทีเดียวทำไมจีนถึงไม่ผลิตเองนี่คือคำถามที่ติ่งจีนที่ไม่สามารถตอบได้ทุกอย่างคือมันย้อนแย้งกันไปหมดประเทศจีนคือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์ 2ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาและในอนาคตจีนก็จะขึ้นมาเป็นเบอร์ 1ของโลกแทนแต่ก็ไม่เคยบอกว่าสินค้าหลักที่จีนส่งออกคืออะไรทำไมจีนถึงได้รวยอู้ฟู่ขึ้นมาในชั่วข้ามคืนทั้งที่จีนก็เพิ่งจะปลดล็อกประเทศจากนโยบายโควิด-0ที่ปิดประเทศไปนานถึง3 ปีถ้าไม่หูหนวกตาบอดก็คงจะอวยจีนกันจนหน้ามืดและถ้ามีใครถามเชื่อว่าจีนพวกนี้ก็จะตอบไม่ได้ในขณะที่จีนเด่นดังอยู่เรื่องเดียวคือสินค้าลอกเลียนแบบราคาถูกแต่ก็ไม่มีคุณภาพและภาพของความเป็นจริงนั้นสินค้าทั่วไปที่จีนส่งออกไปขายก็มีตลาดใหญ่อยู่ที่เดียวนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองเหตุผลก็คือในสหรัฐอเมริกานั้นมีคนจีนอาศัยอยู่มากถึง30 ล้านคนในทุกรัฐของสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันจีนก็ยังปลอมแปลงข้าวหอมมะลิไทยเพื่อส่งออกไปขายมานานแล้วและเมื่อต่างชาติเขาจับได้ก็โบยให้เจ้าของโรงสีเป็นแพะรับบาปแทนรัฐบาลนั่นเองก่อนโควิดระบาดจีนยังตั้งเป้าที่จะส่งออกข้าวสารราคาถูกถึงกว่า200 ล้านตันถ้าหากจีนทำสำเร็จก็จะทำให้ราคาข้าวส่งออกของประเทศอาเซียนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
แต่เดชะบุญในปีนั้นจีนได้รับผลกระทบทั้งโควิดระบาดและก็เกิดน้ำท่วมอย่างหนักในหลายมณฑลอีกด้วยจำต้องทำให้นโยบายสุดประหลาดของจีนจึงไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองการที่ไปเยือนจีนของผู้นำสิงคโปร์และผู้นำมาเลเซียมองได้ง่ายๆว่าแค่หลายปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของสองประเทศนี้ได้ซบเซาลงไปมากเมื่อเทียบกับประเทศไทยในปัจจุบันที่การท่องเที่ยวไทยสามารถนำเงินเข้าประเทศได้มากถึงกว่า2 ล้านล้านบาทในขณะที่อดีตสิงคโปร์คือเบอร์หนึ่งของการท่องเที่ยวในอาเซียนรองลงมาก็คือมาเลเซียที่สำคัญที่สุดก็คือตลาดนักท่องเที่ยวจีนซึ่งปัจจุบันก็ได้หายไปเกือบหมดเพราะคนจีนจำนวนมากเลือกที่จะท่องเที่ยวในประเทศไทยแทนเช่นสิงคโปร์นั้นเคยมีภาพลักษณ์ที่เอ็นเอียงไปทางสหรัฐอเมริกาจึงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศของตนเองการไปเยือนจีนก็คือการสานสัมพันธไมตรีต่อกันก็แค่นั้นส่วนผู้นำมาเลเซียก็เข้าพบกับผู้นำจีนก็คงจะหนีไม่พ้นกับปัญหาภายในประเทศที่รอวันประทุหนักขึ้นนั่นก็คือการขอแยกตัวเป็นอิสระจากมาเลเซียของรัฐยะโฮที่มีสุลต่านปกครองเมืองเหมือนผู้นำมาเลเซียแถมรัฐยะโฮนั้นยังมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์และมีเศรษฐกิจที่ดีกว่าประเทศมาเลเซียอีกด้วยมีติ่งจีนและคนไทยหลายคนซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าในปัจจุบันนี้ประเทศมาเลเซียยังเป็นหนี้ต่อสุลต่านแห่งรัฐยะโฮอยู่เป็นจำนวนมากและก็ไม่เคยใช้หนี้เลยดังนั้นการที่ติ่งจีนได้นำข่าวแบบนี้มาเสี่ยมคนไทยและพยายามโน้มน้าวให้คนไทยต้องเชื่อว่าการอยู่ฝั่งจีนจนเลยเถิดแล้วรวมเป็นแผ่นดินเนื้อเดียวกันนั้นดูท่าแล้วจะไม่สำเร็จหรอกครับปัจจุบันประเทศไทยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาจีนเลยเพราะตลอด10 ปีที่ผ่านมานั้นเราได้เสียดุลการค้าให้กับจีนสูงถึงปีละกว่า600,000 ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นสินค้านำเข้าพวกสารโลหะที่เป็นพิษทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสิ้นปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงและอาวุธทางการทหารที่ไม่สมประกอบสักอย่างไม่เห็นมีอย่างอื่นเลยนอกจากสินค้าที่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมต่อร่างกายมนุษย์สัตว์และแหล่งน้ำแถมประเทศไทยก็ต้องนำภาษีมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยจากสารเคมีที่เป็นพิษทั่วประเทศด้วยและก็ยังเป็นแหล่งซื้อขายอาวุธที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบล่วงหน้าด้วยโดยส่งแต่ซากผุๆมาให้ก่อนยังได้เลยในขณะที่ประเทศไทยได้ดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปมากถึงปีละกว่า800,000 ล้านบาทและอินเดียก็กำลังเป็นฐานสำคัญของการส่งออกสินค้าไทยเข้าสู่เอเชียและยุโรปที่จะสร้างมูลค่าการส่งออกอย่างมหาศาลของสินค้าไทยทางมหาสมุทรอินเดียที่ติดกับเขตทะเลอันดามันของไทยด้วยไทยไม่ได้มีความขัดแย้งกับจีนหรือสหรัฐอเมริกาและยุโรปนะครับซึ่งใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งทางเศรษฐกิจของโลกก็ย่อมไม่เกี่ยวกับประเทศไทยที่จะให้คนเพียงหยิบมือเดียวจะเสี่ยมให้คนทั้งชาติไปหลงละเมอเชื่อข่าวเต้าที่มโนเอาเองได้เหมือนวิสัยทัศน์ที่ลมหายใจเข้าออกก็จะพึ่งพาแต่ประเทศจีนเพียงอย่างเดียวถ้าพูดถึงประเทศในอาเซียนตอนนี้ประเทศไทยควรให้ความสำคัญทางการค้าในตลาดเวียดนามกับตลาดอินโดนีเซียจะเหมาะสมที่สุดเพราะเราเห็นได้ว่าล่าสุดเวียดนามนั้นได้เหมาทุเรียนไทยไปหมดแทนจีนเพราะทุเรียนเวียดนามส่งออกจีนหมดแล้วเพราะคนจีนนั้นติดกับรสชาติทุเรียนกับลำไยไทยมากเมื่อสินค้าทุเรียนไทยส่งออกจีนยากขึ้นความอยากของคนจีนซึ่งรัฐบาลจีนนั้นก็ห้ามไม่ได้จีนจึงต้องนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามแทนเพื่อเอาไปแก้ขัดแต่สุดท้ายทุเรียนเวียดนามก็หมดก็ได้รีบสั่งเหมาทุเรียนไทยทั้งหมดแทนเพื่อป้องกันการขาดแคลนตลาดทุเรียนในเวียดนามนั่นเองสุดท้ายคนเวียดนามนั้นก็โชคดีได้กินทุเรียนไทยแทนแต่คนจีนนั้นฉี่ช้ำได้กินทุเรียนเวียดนามแทนทุเรียนไทยนั่นเองนอกจากไทยจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาจีนแล้วตลาดสินค้าไทยยังใหญ่โตเป็นอย่างมากนอกจากอินเดียที่เป็นตลาดใหญ่ที่จะเข้ามาเพิ่มเติมจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปแล้วไทยก็ยังได้ดุลการค้ากับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่เป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันมายาวนานและต่อไปประเทศไทยยังจะได้การค้าระดับมหาภาค
กับซาอุดิอาระเบีย UAE คูเวตและประเทศอาหรับที่ร่ำรวยจากแหล่งน้ำมันทั้งข้าวผักผลไม้สินค้าทางการเกษตรหลายอย่างรวมทั้งแรงงานค่าแรงสูงซึ่งกลุ่มประเทศอาหรับเขาจะจริงจังเป็นอย่างมากกับคุณภาพของสินค้านำเข้าถ้าเป็นสินค้าที่ย้อมแมวแบบจีนก็หมดสิทธิ์ที่จะส่งเข้ากลุ่มประเทศเหล่านี้ทั้งหมดการร่วมมือกับ EU เรื่องการส่งสินค้าที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจะส่งผลดีต่อประเทศไทยของเราเป็นอย่างมากและจะเป็นต้นแบบการระงับซื้อสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์ราคาถูกที่มีแบตเตอรี่และสารเคลือบผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยสารตะกั่วพิษที่ทำลายยากรวมไปถึงสินค้าด้อยคุณภาพและการหลอกลวงส่งให้ประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่องและต้องสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากแถมต้องคอยมาเจ็บใจกับสินค้าห่วยๆที่ส่งมาให้และก็นำไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยการรณรงค์และการเอาจริงของภาครัฐในอนาคตเรื่องการควบคุมปุ๋ยเคมีและสารเคมีในภาคการเกษตรของไทยจะช่วยให้ไทยลดการขาดดุลต่อประเทศจีนไปได้หลายแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวและควรเข้าสู่การค้าขายที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนในชาติอย่างจริงจังไม่ใช่นโยบายสินค้าจีนราคาถูกผ่านทางรถไฟเชื่อมประเทศและเข้ามาตีตลาดสินค้าภาคการเกษตรของคนในชาติหรือการเข้ามานำสินค้าการเกษตรส่งกลับไปที่จีนที่มีคนจีนนั้นเป็นผู้ควบคุมดูแลโดยที่รัฐบาลไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างรวมไปถึงทัวร์ศูนย์เหรียญและไกด์มาเฟียผีจีนที่คนในประเทศไทยไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยจากคนกลุ่มนี้ถ้าจะให้เล่าเรื่องการค้าขายกับจีนแบบไม่อคติต่อให้เล่าเป็นปีก็เล่าไม่จบคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างกับการค้าขายกับจีนคนรวยที่ได้ประโยชน์ก็มีแต่พวกกลุ่มเจ้าสัวจีนเท่านั้นแล้วถ้ามีคำถามว่าถ้าไม่ค้าขายกับจีนแล้วทุเรียนกับลำไยจะส่งขายให้ใครซึ่งมันก็มีแต่เรื่องนี้ที่ยกเอามาอ้างแต่ในความเป็นจริงแล้วตอนที่จีนปิดประเทศทุเรียนนั้นก็ตัดขายกันไม่พอในประเทศอยู่แล้วส่วนลำไยที่ราคาตกนั้นก็เป็นเพราะรัฐบาลไทยกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของไทยที่ไม่มีคุณภาพนั่นเองลำไยคุณภาพดีของภาคเหนือและภาคตะวันออกคนอีสานภาคกลางก็ไม่เคยได้กินมีแต่ลำไยกะโหลกกะลาที่เห็นวางขายกันเท่านั้นการแปรรูปลำไยรัฐก็ไม่ค่อยส่งเสริมน้ำลำไยกับน้ำแข็งเย็นๆในหน้าร้อนก็ไม่เคยมีให้ประชาชนได้กินมีแต่น้ำลำไยแต่งกลิ่นที่ขายกันได้เป็น100 ล้านแถมก็ยังทะลึ่งไปบอกประชาชนว่ากินน้ำลำไยมากจะทำให้ร้อนในตายแต่กินไข่ได้วันละ10 ฟองไม่เป็นไรพวกนี้ทำงานรับใช้ในทุนเพียงอย่างเดียวเอาเป็นว่าผมนั้นไม่ได้มีปัญหากับจีนแต่ก็อยากจะเตือนให้กลุ่มติ่งจีนว่าเวลาคุณพูดออกข่าวเรื่องการค้าขายกับจีนที่ผ่านมานั้นไทยได้ดุลการค้าอะไรที่ส่งออกให้จีนและจีนก็ได้ดุลการค้าอะไรจากไทยมากถึงกว่าปีละ600,000 ล้านบาทในขณะที่ไทยนั้นได้ดุลการค้าจากจีนแค่เพียง200,000 ล้านบาทเท่านั้นที่มาจากการส่งออกยางพาราปาล์มน้ำมันแป้งมันสำปะหลังทุเรียนลำไย20 กว่าปีที่แล้วที่ราคาเพิ่งขยับขึ้นมาแค่เพียง50 สตางค์ถึง1 บาทเท่านั้นในขณะที่ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงที่นำเข้าจากจีนนั้นซึ่งมีราคาสูงขึ้นเกือบ 80% ถ้าไร้คุณภาพก็ไม่สามารถหาตลาดใหม่ที่ทดแทนจีนได้ก็ไม่สมควรมาเป็นรัฐบาลไม่เช่นนั้นมันจะติดปากติดหูแต่คำว่าเราต้องพึ่งพาประเทศจีนอย่างเดียวอยู่แบบนี้ทั้งที่สินค้าไทยนั้นความต้องการจากทั่วโลกมีอยู่มากมายแต่ไม่มีปัญญาส่งขายพึ่งพาแต่จีนจนเคยตัวแบตเตอรี่ไทยกำลังดังไปทั่วโลกดันทะลึ่งไม่สนใจคิดถึงแต่จีนเพียงอย่างเดียวรถไฟฟ้าก็ต้องของจีนทั้งที่คนไทยเองนั้นก็ผลิตเองได้ทุกอย่างแต่ไม่ส่งเสริมเพราะมันกินค่าหัวคิวไม่ได้นั่นเองประเทศไทยมีพร้อมทุกอย่างทั้งบุคลากรที่มีคุณภาพแต่วิบากกรรมซึ่งประเทศเรายังไม่ได้ส่งเสริมอย่างเพียงพอยังไม่มีผู้นำคนใดที่จะมาแก้ไขได้ปีนี้ภาวนาให้ได้ผู้นำที่มีคุณภาพนะครับตั้งใจกาเบอร์กันให้ดีๆเพื่อประเทศชาติและลูกหลานของเราใครจ่ายเงินให้
ก็รับเลยแต่ไม่ต้องไปเลือกเพราะคนที่จะถูกยิงตายก็คือคนรับงานที่กินหัวคิวกันมาหรือพวกหัวคะแนนก็เพราะว่าหลังการเลือกตั้งเสร็จลงก็จะยิงกันตายอีกเยอะเพราะหัวคะแนนพวกนี้จะทำงานไม่ตรงเป้ากันสักคนถ้าคนไทยนั้นหูตาสว่างขึ้นนะครับขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถเรื่องแบบนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการตัดสินใจในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเพราะบทความที่ผมได้กล่าวมานั้นเป็นบทความซึ่งอาจารย์เดชานั้นเขียนไว้แต่ในความคิดของผมนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์เดชานั้นได้กล่าวไว้อย่างถูกต้องถ้าคนไทยนั้นส่งเสริมพวกเรากันเองในด้านเทคโนโลยีต่างๆผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าคนไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่ๆเรื่องการค้าขายสินค้าของไทยนั้นมีประสิทธิภาพมีคุณภาพซึ่งเป็นที่ต้องการอยู่แล้วในทั่วโลกถ้ามีการส่งเสริมมากกว่านี้ประเทศไทยของเรานั้นก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งอย่างฉุดไม่อยู่เลยล่ะครับเชื่อว่าจากนี้อีกไม่เกิน10 ปีประเทศไทยของเราก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของการค้าโลกเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกเป็นแน่แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงแชร์ความคิดของท่านได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังมาโดยตลอดครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทั่วทั้งจักรวาลโปรดคุ้มครองให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกท่านนะครับขอบคุณครับ